ด้วยสรีระมีวิญญาณเพชฌฆาตสไตล์การชกบู๊ดุดันหายากช้างเผือกแบบเนี้ยนักมวยนี่มันซ้อมเหมือนกันหมดเหลืออยู่บนเวทีแล้วจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงเอาหุยมัด1 2 2มาไม่ต่อยดิไม่ต่อยดิโอ้ยเลือดมาแล้วถ้าเป็นแชมป์แล้วหมายถึงว่าคุณต้องซ้อมหนักกว่าเดิมเป็นแชมป์แล้วต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอีกอยู่ตลอดเวลาครับครับผมสวัสดีครับผมสามารถพยัคฆ์อรุณครับก็เป็นอดีตแชมป์มวยไทยของลุมพินี4 รุ่นแล้วก็เป็นแชมป์ของ WBC แชมป์เป็นโลกอีก1 รุ่นครับมันเป็นแชมป์มันองค์ประกอบหลายอย่างนะมันไม่ต้องมีคุณสมบัติอะไรขอแค่ว่าให้เขาตั้งใจขยันใจสู้เรียนรู้อย่าน้ำเต็มแก้วพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้จิตใจนี่เป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จใจมันไปแล้วร่างกายมันจะตามเลยมันต้องอย่ามองตัวเองว่าเราเก่งอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการเป็นนักมวยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณคือสุดยอดนักชกเบอร์ 1ของประเทศนี้แล้วหรือโลกใบนี้แล้วนั่นแหละคือเส้นทางการจบของอาชีพของคุณเมื่อก่อนผมตอนเด็กๆคือมีความใฝ่ฝันอยากมีเข็มขัดแชมเปี้ยนเวทีมวยมาตรฐานอยากเล่าเรียนให้จบปริญญาอยากมีหน้าที่การงานให้ทำที่ดีจนวันหนึ่งเราสำเร็จเด็กที่มาอยู่กับผมเนี่ย4 คนหลักๆก็คืออีสานเหนือโชติบางแสนเพชรกาก้าโชติบางแสนและน้องมวยไทยแต่ก็ยังไม่เท่ากับน้องบุเรงนองน้องบุเรงนองเนี่ยก่อนหน้านี้ชื่อสอปิญญาโคกจะหายแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นบุเรงนองสิทธิ์เอราวัณแรกๆผมไม่ชอบผมอายพี่เอแกว่ามันเป็นเหมือนนักรบมันนะนักรบแบบไม่มียอมพ่ายแพ้พอได้รู้ผมก็เลยชอบขึ้นมาตอนเด็กบ้านผมอยู่ติดกับค่ายมวยครับพอไปซ้อมก็เริ่มชวนไปดูมวยเขาให้ไปศึกษานะครับพอเดินไปเดินมาแล้วเขาเรียกมาให้มาดูคู่หน่อยว่าจะชกไหมตอนนั้นผมก็เลือกชกครับรับนวมสมจับขึ้นไปนั่งรอเลยครับผมก็ชกเล่นๆผมนึกว่ามันสนุกไงครับผมยืนเฉยๆเนี่ยมันเก่งไปทั้งตัวเลยผมยืนให้เขาเตะคล้ายๆเหมือนกับผมเป็นกระสอบทรายเพราะฉะนั้นที่ผมโดนต่อยผมไม่รู้สึกเลยมันเหมือนกับมันช้าไปมันตื่นเต้นนะมันเลยไปไม่ถูกครับแล้วก็เริ่มคิดว่าอยากต่อยมวยเพราะว่ามันได้ตังค์เพราะนั้น400ครับลองไปซ้อมไปเรียนรู้ก่อนว่าไหวหรือเปล่าทนได้หรือเปล่ากับกีฬาประเภทนี้ผมคาดหวังไว้ว่าผมอยากมีอนาคตที่ดีครับแล้วก็ไม่อยากใช้ตังค์แม่ไปวันๆครับอยากหาตังค์เองครับพอผมชก10 ไฟต์ก็เริ่มจริงจังเริ่มซ้อมหนักขึ้นชนะมา3 ไฟต์ติดแล้วก็ไปแพ้อีก6 ไฟต์ติดครับผมหยุดซ้อมไปเลยครับแสนศักดิ์เนี่ย10 ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยชนะใครเลยแพ้10 ครั้งรวดเพิ่งชนะทั้ง11เนี่ยหลังจากนั้นก็เข้าที่เข้าทางก็ชนะมาเรื่อยๆจนดังมวยไทยก็เก่งนะชกสากลก็เป็นแชมป์โลกแสนศักดิ์มีสุรินทร์นะฮะ
หรือฉายาตอนนี้เขาตั้งชื่อว่าไอ้แสบก่อนที่จะไปเป็นแชมป์โลกเนี่ยดูการต่อยของแสนศักดิ์ดูหมัดขวาค้ำเนี่ยต้นตำรับมวยเลยนะฮะเป็นอัจฉริยะมวยดูการเต้น ดูจังหวะขาไม่อยู่หยุดกับที่ดูแสนศักดิ์แม่ทำหน้าที่ดูเตะแข้งนี่นะฮะ เราก็ไม่รู้นะถ้าเขาฝึกฝนต่อไปสู้ต่อไปเขาอาจจะไปได้ไกลก็ได้ ตอนที่ผมหยุดนะครับแม่ก็มาคุยบอกว่าแพ้แค่6ไฟต์แต่คนอื่นเขาแพ้เป็น10ผมเขายังไม่ท้อเลยครับผมได้กำลังใจจากแม่แล้วก็ผมมานอนคิดอยู่2 คืนทีนี้ผมก็เริ่มกลับมาซ้อมใหม่อีกทีนึงพยายามวางแผนแล้วก็อย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่เราล้มลุกสู้แล้วมันจะสำเร็จ ผมซ้อมค่ายเก่าตั้งแต่8 ขวบจนถึง 14 ครับแล้วเริ่มมาอยู่กับพี่ตอน 14 ปีเนี่ย ผมแค่เป็นค่ายมวยบ้านๆค่ายมวยบ้านนอกทำงานอยู่การกีฬาด้วย อยากจะปั้นนักกีฬาขึ้นมาในสังกัด ก็เลยเป็นที่มาของค่ายมวยสิทธิ์เอราวัณความฝันก็อยากให้น้องที่อยู่ในสังกัดเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็โกอินเตอร์สูงสุดเลยก็คืออยากให้นักชกของค่ายเนี่ยเข้าสู่รายการวันแชมเปี้ยนชิพอยากให้ถึงจุดนั้นให้ได้แต่ก่อนผมเป็นมวยแบบมวยฝีมือเวลาโดนเจ็บก็ไม่เอาแล้วครับผมไม่มีลูกแข็งแรงครับแต่พี่เอกอัดมาทีนี้ผมก็เริ่มใจแข็งขึ้นมาผมก็เป็นมวยเข่ามาถึงผมก็ไม่ยอมใครครับก็เจอได้หมดครับ การจะเป็นยอดมวยก็ต้องมีทักษะหลายแบบครับบางคนเป็นมวยสไตล์ฝีมือเป็นสามารถถืออาวุธคมสายตาดีหลบหลีกเก่งคล่องเร็วฉลาด อัจฉริยะอีกหนึ่งท่านสามารถพยัคฆ์อรุณหรือพยัคฆ์หน้าหยกเป็นมวยที่อัจฉริยะจังหวะฝีมือความรูปหล่อวันนั้น3,300,000ฮะคนดูในวันนั้นสามารถชกเป็นคู่ที่1เท่านั้นเองนะครับค่าดู250สมัยนั้นเดี๋ยวนี้ก็ยัง250ดูนะฮะชกดูถีบลอยไปทั้งตัวเลยดูหมัดคม ครับโอ้โห โลก อย่างดีเซลน้อยสูงแข็งแรงอึดทนสู้ เดินเข้าไปค้ำๆแทงๆคู่ต่อสู้ทนไม่ไหวก็เสร็จ ดีเซลน้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับยุคนั้นสุดยอดของมวยเข่าก็คนนี้ครับขุนเข่าทะลุฟ้าเดินเร็วแล้วครับดูครับเดินเร็วครับไม่ให้ใช้จังหวะฝีมือครับดูครับเตะกราดแล้วก็มีอาวุธนำด้วยครับปล้ำแบบกระชากด้วยนะครับไม่ใช่ปล้ำแบบนิ่งๆครับแม่ต้องการพยายามกดแขนเอาไว้ด้วยดีเซลน้อยนี่แกแรงมากครับดูครับตีนี่ไม่หยุดครับขุนเข่าทะลุฟ้าดีเซลนี่ก็เป็นแบบอย่างของมวยที่แข็งแกร่งอย่างที่เรียกว่าพิมพ์นิยมนะ ผมก็ซ้อมเรื่อยๆเพราะว่าผมอยากหาตังค์ใช้เองไม่อยากขอเงินแม่บ้างเห็นแม่ทำงานแล้วมันลำบากผมเลยอยากมาหาตังค์ใช้เองผมไม่ต้องขอตังค์แม่อยู่ครับ ที่มาอยู่กับผมเนี่ยมีปัญหาทางด้านครอบครัวทั้งหมดซึ่งเรามารับดูแลแล้วเนี่ยคือต้องดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินศึกษาเล่าเรียนอุปกรณ์แข่งขันอุปกรณ์ฝึกซ้อมการเป็นอยู่ต้องรับผิดชอบดูแลทั้งหมดกว่าจะผ่านไปแต่ละวันกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นั่นนะผมมองว่ามันไม่ง่ายนี่คือมวยรากหญ้าจริงๆผมเดิมพันด้วยชีวิตบอกแกว่าผมขอเดิมพันด้วยชีวิตทีมเนี่ยต้องมีทีมเนี่ยสำคัญก็คือทีมเวิร์กเพราะว่าเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำสำคัญที่สุดคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มันต้องมีเม็ดเงินค่าใช้จ่ายเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่าจะจ้างให้ใครมาโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนมันก็ไม่ใช่มืออาชีพ
เพราะว่าด้วยการทำมวยให้มาตรฐานให้ต่อสู้กับเมืองกรุงได้เนี่ยมันต้องซ้อมถึงมันต้องพร้อมทุกอย่าง ครั้งแรกตอนที่อายุ15 ขวบขึ้นไปชกที่กรุงเทพเวทีมวยรังสิต เดินเบียดเข้าหาบูเรงนองโอ้โหดูจังหวะการจับการคีบทำได้ดี ทีมงานทั้งสองฝั่งทั้งน้ำเงินทั้งแดงนี่บอกพอแล้วนักมวยนี่ก็เต้นด้วยความมั่นใจดูนะครับใครจะคิดผิดคิดถูกบรรยากาศในเวทีนี่ถือว่าวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ หมดยก 5 กรรมการชูให้แพ้ เป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับโอ้โห ผมชกเสร็จผมลงมาผมท้อผมฟอร์มชกไม่น่าแพ้เพราะว่ายก 1 ยก 2เนี่ยผมเป็นรองอยู่แล้วแต่พอมายก 4ผมได้ทั้งยกอะต่อครับบูเรงนองโดนแข้งขวาเกี่ยวได้ครับตรงนี้เสียบเข่าขวาเติมเข้าไปครับโอ้ด้วยทดีละด้วยการชกของน้องเนี่ยวันนั้นน่ะแฟนมวยมองไม่แพ้แฟนมวยเรียกน้องขึ้นไปบนล็อกแล้วก็ให้รางวัลปลอบใจบวกกับค่าตัวด้วยประมาณ80,000นั่นคือไฟแห่งความทรงจำที่ขึ้นกรุงเทพครั้งแรก ครั้งแรกที่แก้มือกับนิชาวผมทำร่างกายผมทำดีครับตอนผมต่อยเวทีมวยภูธรพี่แกปล่อยเรื่อยๆตามสไตล์ผมแต่พอเริ่มต่อยเวทีมาตรฐานก็คุมเข้มครับเวลาทำอะไรก็นั่งคุมไม่ปล่อยไปไหนครับ6 โมงวิ่งรอบสนามกีฬานี้ประมาณ10 รอบละ 1,200 เมตร10 รอบก็ประมาณ12 กิโลจับเวลา12 รอบก็ไม่เกิน55 นาทีตอนเช้าก็ผมก็จะวิ่งหนักกว่าคนอื่นนะครับคนอื่นวิ่งสปีดแล้วผมก็ต้องสปีดเยอะกว่าคนอื่นนะครับผมต้องวิ่งเสร็จให้เร็วกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าผมตามเพื่อนผมไม่น่าได้แชมป์ผมเลยไม่คิดจะตามครับผมเลยทำเหนือกว่าคิดอยากจะมาชกกรุงเทพอยากมีค่าตัวสูงคือต้องขยันซ้อมครับซ้อมของแจมจะเป็นการซ้อมทั้งเช้ากลางวันเย็นกลางคืนทั้ง MMA ทั้งมวยไทยทั้ง BJJ ทั้งเวทเทรนนิ่งนักมวยก็ต้องแบบอดทนจริงๆสู้จริงๆถึงจะแบบว่าจะยืนระยะไปได้ยาวๆคือซ้อมมันซ้อมหนักอยู่แล้วถ้าชกกรุงเทพเนี่ยยังไงมันก็ต้องซ้อมตามแผนตามโปรแกรมแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินโภชนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาหลังจากเลิกซ้อมหรือซ้อมเบาในวันไหนเนี่ยสัปดาห์หนึ่งผมให้เล่นวิทยาศาสตร์การกีฬา2 ครั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้ามาเนี่ยมันจะมาช่วยเรื่องกล้ามเนื้อจะมีการออกหมัดด้วยจะมีระบบหายใจด้วยความทนทานด้วยค่ายมวยใหญ่ๆทุกวันนี้ก็มาใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเรื่องของโภชนาการเข้ามาช่วยนักมวยสมัยก่อนซ้อมหนักบางคนไม่มีกล้ามก็ไม่มีกล้ามนะแต่ทุกวันนี้โอ้ยสั่งได้เว้ยตอนนี้เนี่ยมันมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำจังหวัดการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยสนับสนุนมาให้กับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทุกๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกีฬาแต่ละชนิดกีฬาให้นักวิทย์เหล่านี้ไปช่วยวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่อยู่ๆนิชาวเขาบอกเขาป่วยเขามาถอนตอนนั้นผมล้าผมหมดแรงเลยเพราะว่าผมลดน้ำหนักเหลือโลสุดท้ายแล้วพี่ก็บอกไม่ต้องลดแล้วให้ไปกินให้พักก่อน2 วันแล้วมาทำใหม่นี่ผมก็เขาก็ติดต่อมาอีกทีนึงว่าให้แก้มือกับนิชาวได้อีกทีนึงผมก็ทำร่างกายนะครับผมความโกรธในใจนะผมก็ทำร่างกายเต็มที่เลยไม่ว่าพอถึงวันชกผมก็จริงครับจังหวะขี้ของบูเรงนองครับน่าสนใจเลยครับแค่มือน้องนิชาววิถีมุมเมืองนั่นแหละนี่คือไฟที่2ที่เวทีราชดำเนินว่าเน้นทุกดอกเลยนะครับบูเรงนองวงในนี่พอคีบได้นี่แทงเนื้อเน้นผมก็กลับมาชนะน็อกยก 3ครับแทงเข่าซ้ายเข้าไปยัดเข่าซ้ายเข้าไปอีกทีไหวไม่ไหวครับโดนไหลเข่าเหลือเกินครับโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเช็คบินล้างแค้นอย่างสวยงามแล้วนะครับแล้วมาทำร่างกายไปชกต่อกรุงเทพเป็นไฟที่3ผมก็
เอาชนะน็อกมาได้อีกครับ ดูครับแม่อาการมวยดูแล้วโอ้โหบวกสองครับไม่ไหวครับจบเลยครับแบบนี้ยก ตั้งแต่แพ้นิชามาก็ไม่แพ้แล้วครับชนะรัวมาเลยครับ คว้าชัยในแบบน็อกเอาท์3 ไฟต์ติดต่อกันแล้วครับเร่งนองคนนี้ครับ ก็มองว่าน้องเนี่ยด้วยรูปร่างก็ดีละด้วยโครงสร้างเนี่ยน่าจะเดินตามเส้นทางของก้าวแต้มได้ก้าวแต้มต่อยรากหญ้าไปต่อยเฟเต็กไว้ก่อนแล้วก็ไปที่วันลุมพินีก็ขอเดินเส้นทางนั้นผมก็เลยจะปูเส้นทางให้น้องมันไปเส้นทางนั้นผมก็เลยเอาน้องเข้ามาต่อยมวยรากหญ้าแล้วก็ผมพร้อมเสนอตัวเป็นผู้จัดการแข่งขันเองเลยแล้วก็จัดเวทีนี้เลยคัตเตอร์43ผมจัดที่จังหวัดระนองความในใจผมไม่อยากชกครับตอนนั้นเพราะว่าผมนึกว่าเขาไม่มีอัดฉีดแต่พอพี่แกอธิบายมาผมก็เริ่มชอบทีนี้ผมก็เริ่มผลักตัวเองให้ซ้อมหนักขึ้นเพราะว่าเราเห็นค่าตัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมก็ซ้อมหนักขึ้นไปอนาคตข้างหน้าด้วยอายุของน้องโอกาสอนาคตที่จะไปเดินทางสายอาชีพเหมือนก้าวแต้มลูกพระบดีได้เนี่ยผมมองว่าน่าจะสมควรส่งเสริมและสนับสนุนแมตช์แรกผมชกที่ระนองเนี่ยครับผมชกกับแรมบ้องของสุราษฎร์ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าผมชนะได้อยู่แล้วแรมบ้องโอ้มีแผลแตกครับโอ้โหไหวไม่ไหวครับนี่ครับไม่แน่โอ้โหเรียบร้อยเลยครับมันโหดจริงๆครับแม่แมตช์ต่อไปเจอที่ตังผมซ้อมมาได้เต็มที่ครับมันเป็นสะดุดตอนที่ผมเตะเป้าอยู่แล้วผมไปเตะโดนฟันของเทรนเนอร์ครับตอนนั้นก็ไม่ได้ซ้อมเลยครับประมาณ5 วันแล้วจนถึงวันลดน้ำหนักตอนนั้นผมว่าผมแพ้แน่นอนแล้วพีก็มากล่อมว่าเรามาไกลนะไปนั้นผมก็ทำมายก1หมดแรงก็ยก2ก็หมดแรงแต่พอยก3ผมเสี่ยงนะครับเสี่ยงแลกเข่าแลกหมัดกับศอกก็เอาชนะน็อกมายก3บุญเองนองมวยหูเบียร์ภาคระนองเอาชนะน็อกชัยมงคลเหลี่ยมธนวัฒน์ไปในยกที่3นะครับเข้าลึกๆแน่นอนแล้วก็ด้วยสไตล์การชกของเขาเนี่ยตรงสไตล์กับวันแชมเปี้ยนชิพแบบนี้มันน่าจะเหมาะเมื่อก่อนผมซ้อมเรื่อยๆแต่เดี๋ยวนี้พอเริ่มมีชื่อเสียงหน่อยก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยก็น้องเนี่ยมีรายการชกมวยรากหญ้าคนเดียวใช่ไหมครับคือบุเรงนองผมจะเน้นเป็นรายการหลักๆคนที่มีรายการใหญ่สำคัญเนี่ยผมจะเน้นมากก็คือผมจะลงเองคือจะเป้าเองก็จะเน้นเป็นพิเศษหน่อยก็มองว่ารางวัลก็สูงอยู่นะแล้วก็มีรางวัลล่อใจเป้าหมายชัดเจนก็คืออยากจะเข้าสู่รายการวันลุมพินีหรือวันแชมเปี้ยนชิพผมก็เลยวางรากฐานแล้วก็คุมเข้มน้องมันต่อไปนี่ที่หาดใหญ่ไว้นั้นซ้อมแข็งเลยครับเอาได้นาน็อกยก1ครับมีอยู่ไฟต์หนึ่งก่อนรอบรองชนะเลิศน้องมันหนีออกจากค่ายโอ้กว่าจะได้เพชรเม็ดงามรักเม็ดนะพี่นะผมว่าโคตรเหนื่อยเลยนักมวยผมต้องนอนเป็นเวลาต้องวางโปรแกรมการฝึกซ้อม
พักผ่อนเป็นเวลาเก็บโทรศัพท์4 ทุ่มนี่ผมเก็บโทรศัพท์แล้วนะกลางวันก็ให้พักผ่อนเพราะเราเป็นมวยอาชีพเราจะไปแข่งขันกับเขาถ้าเราไม่พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ฝึกซ้อมไม่เต็มที่วิทยาศาสตร์การกีฬาไม่มีเราก็สู้ค่ายมวยอื่นไม่ได้สู้ค่ายมวยมาตรฐานที่เขามีอุปกรณ์พร้อมมีเทรนเนอร์พร้อมไม่ได้ มันมีความขยันเป็นปัจจัยสำคัญ ถ้าเด็กใจไม่สู้ขี้เกียจซ้อมอย่างนี้ก็ยังไงก็ไม่รุ่งเพราะฉะนั้นการรักษาโอกาสอยู่ที่ตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนไม่ได้มีให้ความเก่งอย่างเดียวไง คนจากร้อยพ่อพันแม่ที่มาอยู่รวมกันเนี่ยมันไม่มีใครที่จะทำให้เราพึงพอใจได้หมดหรอกแต่ว่าพอเราให้โอกาสไปแล้วหลายๆครั้งที่มันผิดหวังเนี่ยมันก็ต้องมองข้ามแล้วก็ต้องเปลี่ยนจากโอกาสให้คนนี้ต้องเปลี่ยนโอกาสนี้ให้คนอื่นแทนเพราะว่าคนอื่นๆอีก100 คนพันคนข้างหลังเขายังรอโอกาสนี้อยู่เหมือนกันมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเนาะในการที่เราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรอย่างหนึ่งที่ไม่ให้มันหลุดเวออกไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราทำได้เราจะภูมิใจกับมันมาก ผมก็อยากจะขอโทษแกที่ว่าผมหนีไปโดยไม่บอกแกเพราะว่าตอนผมหนีไปก็มีคนก็เทรนเนอร์แกทักมาบอกอยู่ว่าพี่แกยืนรอผมแกยืนมองผมอยู่ที่เดิมอย่างเดียวว่าผมกลับมาตอนไหนกว่าจะกลับเข้ามาสู่เส้นทางดังได้โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนี่ถ้าไม่ใช่ผมนะผมว่าคนอื่นน่าจะถอดใจไปแล้วหนึ่งคือเรื่องของจิตวิทยาแหละที่จะทำยังไงให้นักมวยเราสู้จิตวิทยาในการคุยกับเขานักมวยก็ต้องแบบอดทนจริงๆสู้จริงๆถึงจะแบบว่าจะยืนระยะไปได้ยาวๆตอนนั้นร่างกายยังไม่เต็มนะไฟนั้นซ้อมร่างกายประมาณ 50% ไม่มีกล้ามเนื้อเลยครับเพราะว่าผมต่อยยังไงก็หมดแรงครับเลยยก 3เหมือนกันครับเสียงเลยครับแรกเลยก็คู่ชกยังไม่แข็งเท่าไหร่น้องก็คงสู้ได้นะครับวันนั้นก็จะน็อกอีกเหมือนเดิมขอต้อนรับเข้าสู่งานแข่งขันศึกมวยไทยรากหญ้าสู่สากลรอบชิงชนะเลิศของซีซั่น2บุเรงนองเบียร์ภาคระนองนะครับผู้ชนะ10 ทิศ2 ฟอร์มหลังของบุเรงนองนั้นเขาบอกว่าโหดจริงๆนะครับรอบชิงนี้ขึ้นยกแรกผมไปประมาทแกเพราะว่าผมเห็นเขาตัวเล็กดูผลงานดีมาตลอดครับวันนี้โอ้ยแม่ต้องระวังครับไว้ชิงเนี่ยก็โคตรแข็งเลยเพราะนั้นกระดูกแข็งโป๊กเดี๋ยวเป็นรุ่นพี่ด้วยนักชกในวัย16 ปีครับต้องมาทาบนักชกรุ่นพี่ครับปิ่นสยามครับกำลังสดเหลือเกินครับความห้าวหาญครับเอาสู้ด้วยศอกเลยครับก็ไปโดนศอกของพี่เขามาตอนนั้นโดนศอกปุ๊บผมหน้าชาเขาก็อัดหมัดมาเลยครับมาสู้เลยครับปิ่นสยามบวกเลยนะครับไม่สนแล้วผมว่าพี่หมอได้สอยอีกแล้วครับคุณวิเชษฐ์โอ้ยต่อชีดีสุดยอดมากเราก็โฟกัสเป็นยกว่าแต่ละยกเราโฟกัสเขายังไงโฟกัสแบบอาวุธเราแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะสระแก้วหรือว่าปัตตานีในใจตอนนั้นกดดันมากเขาได้ยินข่าวว่าเขาเป็นตัวเต็งแล้วก็แบบผวานิดนึงครับเอาหุยหมัด1 2 2มาโอ้ยเลือดมาแล้วเลือดหูบนหัวศีรษะบุเรงนองพ่อแม่ผมก็มาดูกันเยอะผมเลยคิดไว้ว่าถ้าผมแพ้น็อกผมอายคนแน่ผมเลยแข็งใจไว้ครับปีแกถามน้องยืนให้ครบยกอย่าน็อกผมพูดกับแกคำเดียวว่าผมเอาคืนแน่ผมไม่เป็นไรแต่ผมขอให้มันแตกคืนไว้ได้ความเก๋าของปิ่นสยามนะครับมีศอกเป็นตัวช่วยนะครับบุเรงนองวันนี้เจอคู่ปรับสุดหินเลยครับพอมายก2เขาก็อัดผมต้นยกเหมือนกันนะไม่ต่อยดิไม่ต่อยดิเอาไม่ดิทำไม่ดิทำไม่อัดมาจนผมยืนได้แล้วผมตั้งหลักได้ผมก็สวนเข่าไปปิ่นสยามไม่หนีด้วยนะครับไม่หนีก็มาดิไม่หนีก็มาดิโอ้โหไอ้ม้าเหล็กครับมาแล้วครับบุเรงนองหุ่นม้าเทศแล้วพอสวนเขาก็เริ่มมีอาการนะผมก็เดินอัดเลยโอ้
บวกโดนเหมือนกันครับน้ำซุปเอาละครับแม่ใกล้ทะเลครับแตกแล้วคุณเทพแตกแล้ว แตกแต่ยาวเลย ตอนนี้น้ำซุปแตกบริเวณใต้ตาขวาครับโหนกแก้มโอ้โหตอนนี้ ต่อยไปตาปิดอ่ะ อันนี้ถ้าเลือดไหลเยอะนะเราก็กลัวว่าหมอจะจับแพ้ตอนนั้นก็ต้องกัดฟันสู้ละ ด้วยความที่เราใหญ่กว่า เราพยายามเก็บอาวุธเขาก่อนแล้วก็ออกนิ่ม เอาว่าเข่าก็แพ้เอาตีเอาเข่าแล้วมาเอาหุกซ้ายมาเอาแล้วครับตอนนี้มีสยามขอเอาคืนบ้าง ที่ผมถอยมาตั้งหลักเขาว่าเดินอัดแต่ละครั้งผมมาช่วยไว้ มวย5 ยกครับ มันจะเริ่มมาใส่กันตอนยก มาครับโอ้โหอีกแข้งขวาสู้ดีครับ พอมายก 3 ผมก็เอาเลยครับแข่งใจวัดเลย ไม่ยอมกันเลยครับแหมครับใครดีใครอยู่ครับเอากดกันมา แต่คู่โชว์เขาก็มาดี ซ้ายศอกเอามา ดันต่อยอีกทีหนึ่งต่อยไปต่อยอีกทีหนึ่งต่อย คู่โชว์นี่เก่งแหละเตะดีมาก น้ำสุกหนึ่งเดียวจากเชียงใหม่ครับใส่มาแลกกันเอา ตอนนั้นคิดอย่างเดียวครับ ซ้าย เขาทำผมแตกยังไงผมก็ทำให้เขาแตกของให้ได้ก่อนนะถึงผมจะชนะได้ครับ โอ้แกบ้าดีเดือดจริงๆครับบุเรงนองเอาตีฟันศอกแตกเหมือนกันครับคุณพิเชษชัยเดินบวกเข้าไปเดินไว้ แม่ไม่ได้มาดูผมมาหลายไฟล์แล้ว เดินอีกบุเรงนองเดินอีกโอ้โหเดินอีก ผมอยากทำให้เห็นว่าผมก็ทำได้ครับ เทียนหนุ่มพกมาเยอะตีซ้ายทีหนึ่งอยู่ไม่อยู่บุญผาดูแล้วขวางเลยเรียบร้อยครับเรียบร้อยสุดเลยโดนหนักจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับไอ้ม้าเทศจากโคราชเด็กคนนี้จำชื่อให้ดีครับ ดีใจมากครับผมไม่คิดว่าผมมาถึงขนาดนี้ครับ พอชนะมา มันพูดอะไรไม่ออก ร้องไห้กับหัวหน้าค่ายเลย การเป็นแชมป์มันต้องมีกฎระเบียบมากขึ้นแล้วต้องเสริมความแข็งแรงให้กับตัวเองตลอดครับเพราะว่าไม่รู้เขาจะมาชิงกับเราตอนไหนครับถ้าเราไม่มีความแข็งแรงแล้วเราไปป้องกันแชมป์กับเขาแล้วเขาได้แชมป์เราไปเดี๋ยวเราจะเสียใจทีหลัง วิธีรักษาก็คือต้องเป็นมืออาชีพให้สุดต้องมีวินัยทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุด ถ้าจะเปลี่ยนเป็นกราฟเราต้องขึ้นไปมากกว่าเดิม เพราะว่าคนที่อยากจะได้เข็มขัดเราอ่ะเขาต้องซ้อมมา120แน่นอนฉะนั้นเราต้องซ้อมให้มากกว่าเดิม เราเริ่มจัดรายการมวยไทยลากย่าสู่สากลนะครับมา 2 ปี จากภูธรวันนี้นักมวยเหล่านั้นนะครับมีชื่อเสียงขึ้น จากค่าตัวไม่กี่ตังค์ตอนนี้ค่าตัวเป็นหมื่นแล้วมีหลายคนที่มีโอกาสขึ้นมามากก็คือไปต่อยในเวทีมาตรฐานมากขึ้น อย่างราชดำเนินลุมพินีอ้อมน้อยรังสิตแม้กระทั่งรายการมวยวันซึ่งต่อยมวย3 ยกก็เปิดโอกาสให้เด็กพวกนี้ขึ้นไปวันนี้มันก็ต่อยอดด้วยจังหวัดต่างๆเริ่มตื่นตัวเรามีรายการที่เราจัดเองเป็นคัสเตอร์ของนักมวยลากย่าให้โอกาสโปรโมเตอร์ในท้องที่เรามีงบประมาณสนับสนุนวันนี้เราต้องการทำมวยให้เป็นกีฬามากขึ้นเพราะฉะนั้นคำว่ามวยไทยถ้าเป็นกีฬาคุณก็ต้องฝึกซ้อมอย่างมีระเบียบและมีวินัย บ้านเราบ้านเกิดเราครับมวยไทยเงี้ยคือภูมิใจในมวยไทยครับเพราะไม่ว่าจะต่างประเทศหรือนอกประเทศก็สนใจในมวยไทย ศิลปะมวยไทยมันเป็นของเราตัวเนี้ยศิลปะมวยไทยมันหายเพราะหัวหน้าค่ายไม่สอนศิลปะจะสอนเอาแข็งแรงอย่างเดียวแล้วเด็กมันก็เลยไม่กล้าใช้ศิลปะมันก็เลยค่อยๆหายไปเพราะฉะนั้นอยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรักษาอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยเอาไว้เราคนไทยศิลปะมวยไทยมันเป็นของเราเพื่อให้มันต่อยอดต่อเขาเรียกอะไรต่อยอดต่อไปเรื่อยๆอย่าให้มันหายไปกับการพนันเพราะทุกวันนี้ศิลปะมวยไทยมันหายเพราะการพนันมันเข้ามาสมัยผมการพนันมีไม่มีแต่มันไม่เหมือนกับทุกวันนี้